อเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.สกลวรัญย์วัฒนาคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวต้อนรับค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีครับขอท่านอาจารย์ชื่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับเกียรติเชิญมาให้ผมเป็นผู้กล่าวต้อนรับแล้วก็กล่าวในการประชุมวิชาการในวันนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านคงทราบนะครับวันนี้เรามาคุยประชุมด้วยกันในหัวข้อเรื่องของพลวัตการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไทยในเชิงพื้นที่กับปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับซึ่งในโครงการนี้นั้นเนี่ยนะครับทางคณะเองนะครับก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เราได้รับการสนับสนุนจากกองส่งเสริมการวิจัยสปวนะครับภายใต้การส่งเสริมกลุ่มวิจัยเป็นทีมวิจัยอาวุโสสปวซึ่งในโครงการนี้เองนั้นเนี่ยทางคณะเองก็ได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสปวโดยมีท่านอาจารย์อริยะชาญเมตตาท่านเป็นหัวหน้าทีมนะครับในโครงการนี้โดยในการประชุมในวันนี้นั้นเนี่ยก็เป็นการประชุมเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานแล้วก็ผลการศึกษาเป็นครั้งที่ 3แล้วนะครับซึ่งการประชุมวันนี้เนี่ยจะเป็นการนำเสนอในเรื่องขององค์ความรู้รวมตลอดจนผลการศึกษาซึ่งภายใต้ทีมที่ของการศึกษาตรงนี้นั้นเราจะเห็นท่านอาจารย์ของคณะนะครับอาจารย์ของจากสถาบันอื่นๆเนี่ยมาร่วมกันในการศึกษาในโครงการนี้นะครับซึ่งผมคาดหวังว่าผลการศึกษานั้นเนี่ยนะครับจะเป็นที่น่าพอใจสำหรับเราทุกคนนะครับในที่ผมบอกได้ว่าการศึกษาในหัวข้อวิจัยเรื่องนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความเหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อกี้นี้ได้คุยรอบๆกับทางคุณหมอและทางทีมงานของสปวเองนั้นเนี่ยเราคิดว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาของประเทศไทยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับจำเป็นที่ต้องมีการศึกษาจำเป็นที่ต้องมีการวิเคราะห์ในทิศทางมองต่างมากมายเราเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยเหล่านั้นเนี่ยเรามีข้อมูลเชิงต่างมากมายนะครับว่าเป็นปัญหาของประเทศนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะในเชิงเศรษฐกิจหรือเชิงสังคมอย่างเดียวเป็นปัญหาในเชิงสถาบันของประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยเองเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการพัฒนาทางเศรษฐกิจของสังคมมาตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีของการใช้แผนการพัฒนาแบบสากลที่เราเริ่มต้นตั้งแต่แผนพัฒนาฉบับที่1ปี 2540 เป็นต้นมาเนี่ยเราเห็นความสำเร็จของการพัฒนาในเชิงเศรษฐกิจนะครับเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศเรานั้นเนี่ยจนวันนี้กล่าวได้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศยากจนต่อไปแล้วนะครับแต่ปัญหาความเหลื่อมล้ำนั้นไม่ว่าจะวัดด้วยตัวเลขดัชนีจินีทางเศรษฐกิจทางเศรษฐศาสตร์ก็ดีหรือตัวเลขต่างๆในมิติมุมมองไม่ว่าจะเป็น PDG หรือที่เรากำลังเข้าสู่การใช้ตัวชี้วัด SDG ใหม่ก็แล้วแต่นั้นเนี่ยปัจจัยหรือตัวแปรชี้วัดต่างๆที่สะท้อนถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยนะครับรู้แล้วแต่ผมชี้เห็นว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยเองเนี่ยยังไม่สิ้นในประเทศไทยทั้งในบางดัชนีตัวเลขของความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยกับสะท้อนปัญหาความรุนแรงของปัญหาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นการศึกษาภายใต้โครงการนี้นะครับผมคิดว่าเป็นโครงการที่สำคัญและเป็นโครงการการเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการให้เราได้เห็นมุมมองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยในอีกมิติหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากท่านดูข้อดูประเด็นที่จะมีการนำเสนอต่อไปทั้งของท่านอาจารย์อริยะหรือของทีมงานต่างๆก็ดีนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นการเริ่มต้นการพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์การพัฒนาของบ้านเราท่านจะเห็นได้ว่าปัญหาของการพัฒนาของเราเนี่ยนะครับที่นำสู่ความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแต่ทีนี้ที่คุยกันนอกรอบนะครับว่าปัญหานี้อาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยยุคการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ๆหลังจากตั้งแต่เริ่มต้นของสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งจะเห็นว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะครับถูกสะสมมาเป็นเวลานานแล้วเพราะฉะนั้นการมองปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับจึงไม่สามารถมองได้เป็นเพียงแค่มิติในทางเศรษฐศาสตร์หรือทางสังคมด้านมิติด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นมิติมุมมองที่มากกว่าเชิงใน
ในเรื่องของความแตกต่างของรายได้ หรือความแตกต่างในเรื่องของความสามารถในการถือครองสินทรัพย์ต่างๆของผู้ประชากรต่างๆที่เราเคยมองแบบแค่แบบนั้นปัญหาปัจจุบันเหล่านี้นั้นเนี่ยมันต้องการความเข้าใจในมิติในศาสตร์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองรวมตลอดจนเป็นปัจจัยทางสถาบันต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยในทางสังคมวิทยาที่เกี่ยวข้องถึงเรื่องของชนชั้นเกี่ยวข้องเรื่องของเครือข่ายความเชื่อมโยงมิติของสังคมต่างๆมากมายดังนั้นเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถมองได้เพียงแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งนะครับความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้นั้นเห็นได้ว่าจากประเด็นที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากซับซ้อนเป็นอย่างมากความรู้ความเข้าใจที่เราเคยมีอยู่ในอดีตนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ได้ในการนำสู่การความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาตรงนี้เราจำเป็นนะครับที่ต้องมีความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นสาขาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยต้องมีความร่วมมือกันในการที่จะสร้างความเข้าใจของปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติที่จะต้องเป็นผู้ที่กำหนดนโยบายต่างๆออกมารวมตลอดจนนำนโยบายเหล่านั้นเนี่ยไปสู่การปฏิบัติการแก้ไขในระดับมิติของพื้นที่ซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องน่าดีใจของประเทศเราอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าในมิติการพัฒนาของเรานั้นเนี่ยที่มองในเรื่องของการใช้นโยบายจากส่วนกลางมองเรื่องของการออกแบบการแก้ไขปัญหาจากส่วนกลางนั้นเนี่ยได้มีความพยายามในการปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนมิติเชิงนโยบายจากระดับส่วนกลางหรือมองในภาพใหญ่ของประเทศนั้นเนี่ยรวมไปสู่การพัฒนาการนำสู่การปฏิบัติในระดับเชิงพื้นที่มากขึ้นกว่าในอดีตนะครับมิติในเชิงพื้นที่เหล่านี้ผมไม่ได้จำกัดความเป็นแค่ในเรื่องขององค์กรท้องส่วนท้องถิ่นแต่มิติเชิงพื้นที่นั้นมีความสลับซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดอยู่มากมายนะครับท้องถิ่นนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่มิติหนึ่งหรือเป็นหน่วยหนึ่งเท่านั้นในเรื่องของการพัฒนาการแก้ไขปัญหาในเชิงพื้นที่เหล่านี้ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องมีการบูรณาการของเครื่องมือความรู้ความเข้าใจเข้าไว้ด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มีการนำเสนอผลการศึกษาหรือผลการวิจัยของโครงการนี้โดยท่านอาจารย์อริยะที่ท่านจะเข้ามาพูดถึงภาพใหญ่ภาพรวมของการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงมหาภาคนะครับที่มีผลต่อการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจมีผลต่อเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่ได้กล่าวตอนต้นรวมตลอดจนการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยซึ่งท่านอาจารย์อริยะคงได้มาเล่าให้เราฟังนะครับว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเมื่อมีการพัฒนาเศรษฐกิจไปแล้วนะเนี่ยจะนำสู่เรื่องของการพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาของความเหลื่อมล้ำนั้นที่วันนี้คิดเลยแล้วว่าต้องเป็นอย่างยิ่งต้องมีการมองไม่เพียงแค่เรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของสังคมเพียงอย่างเดียวแต่ต้องการความเข้าใจของปัจจัยเชิงสถาบันต่างๆมากมายรวมทั้งวันนี้เราคงได้ยินได้ฟังนะครับการนำเสนอของทีมงานของท่านอาจารย์อริยะเองในเรื่องของประเด็นในการ พูดถึงเรื่องของกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มการเมืองต่างๆรวมตลอดจนแนวคิดแนวทางของปัญหาของการกำหนดนโยบายของระดับชาติของกลุ่มการเมืองต่างๆที่นำไปสู่สาเหตุหนึ่งของปัญหาการเหลื่อมล้ำของประเทศไทยของเรานอกจากนั้นเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับที่วันนี้เองนั้นเนี่ยในการนำเสนอจะมีการนำเสนอเปรียบเทียบนะครับการศึกษาของปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยกับกรณีศึกษาของประเทศเวียดนามโดยท่านอาจารย์จากเวียดนามนะครับมาร่วมกับเราตอนที่เราจะจบที่ผมจะจบในเรื่องของการกล่าวตรงนี้นะเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลอยากมาเล่าให้ท่านฟังทั้งหลายที่รับฟังนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับทางสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศนะครับซึ่งท่านหมอประเวศเองนั้นเนี่ยก็เป็นผู้กรรมการของสภามหาวิทยาลัยเองนั้นเนี่ยท่านหยิบยกประเด็นว่าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองนั้นเนี่ยซึ่งเรามีชื่อเสียงในเรื่องของเป็นมหาวิทยาลัยที่ทำการวิจัยเพื่อสังคมมาเป็นเวลานานทำไมมหาวิทยาลัยเองนั้นเนี่ยจึงไม่หยิบยกเรื่องนี้มาเป็นโจทย์วิจัยที่สำคัญของมหาวิทยาลัยเองอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองนั้นเนี่ยมีชื่อเสียงการวิเคราะห์การวิจัยการศึกษาทางมิติเชิงสังคมมาเป็นเวลานานนะครับโจทย์การแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต้องอาศัยศาสตร์ทั้ง
ทางด้านสังคมวิทยาด้านเศรษฐศาสตร์ด้านรัฐศาสตร์รวมถึงของตัวศาสตร์หรือแม้แต่ในทางวิทยาศาสตร์เองเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ดังนั้นเมื่อวานนี้เองทางสภามหาวิทยาลัยเองเหมือนกับมีการตกลงร่วมกันนะครับว่าที่จะมีการผลักดันให้เกิดการศึกษาวิจัยในประเด็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนั้นอยู่ที่โจทย์ใหญ่อันหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงระยะเวลานับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับในส่วนของคณะเศรษฐศาสตร์เองนะครับก็ได้มีการพูดคุยครับเริ่มต้นเองนั้นเนี่ยกับทางคณะรัฐศาสตร์นะครับว่านับจากวันนี้ไปเอง2คณะนี้ก็จะทำงานร่วมกันนะครับตั้งกลุ่มวิจัยร่วมกันในการวิเคราะห์ในการสร้างผลงานทางวิชาการเพื่อนำสู่เรื่องของการกำหนดนโยบายรวมตลอดจนแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในมุมมองของด้านเศรษฐศาสตร์และทางด้านรัฐศาสตร์ก่อนซึ่งเราถือว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งหมดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของ2คณะนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือของคณะของสถาบันแล้วก็รวมตลอดจนของมหาวิทยาลัยต่างๆภายนอกต่อไปในอนาคตนะครับและนอกจากนั้นเองนะครับในส่วนของคณะวันนี้เองนั้นเนี่ยเราก็มีความพยายามที่จะตั้งกลุ่มวิจัยต่างๆเพื่อมาช่วยสนับสนุนแนวคิดแนวทางในการที่จะช่วยในการส่งเสริมการวิจัยของท่านคณาจารย์และรวมตลอดจนนำผลการวิจัยเหล่านั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือหน่วยงานองค์กรต่างๆวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างยิ่งนะครับนอกจากกลุ่มวิจัยที่ว่าด้วยเรื่องของความเหลื่อมล้ำตรงนี้แล้วเองนั้นเนี่ยทางคณะเองยังได้ความร่วมมือสนับสนุนอย่างเป็นอย่างดีจากทางสควนะครับในการสร้างกลุ่มวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกว่าโปรกรีนหลักซึ่งวันนี้ปัจจุบันนี้กลุ่มโปรกรีนนั้นมีความเข้มแข็งมากนะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของการอบรมทั้งในเรื่องของการพัฒนาหัวข้อวิจัยการสร้างเครือข่ายเพราะเราคิดว่าการวิจัยของเราเองนั้นเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะต้องถูกจำกัดเพียงแค่ในคณะหรือในมหาวิทยาลัยนั้นแต่การร่วมมือกันการสร้างองค์ความร่วมกันการสร้างเครือข่ายนั้นเนี่ยจะเป็นผู้หมายใหญ่ของการพัฒนาการวิจัยเองนะครับนอกจากเรื่องของการทำวิจัยที่ทางคณะจัดตั้งกลุ่มวันนี้นอกจากมีเรื่องของกลุ่มวิจัยที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจเช่นเดียวกันครับที่เราได้รับการสนับสนุนได้รับความสนใจจากอาจารย์รุ่นใหม่นะครับนั่งอยู่ตรงนี้หลายท่านด้วยกันนะครับคณะเองวันนี้เราก็ได้มีการตั้งกลุ่มวิจัยขึ้นมา2-3 กลุ่มด้วยกันอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะขอเอ่ยถึงก็คือกลุ่มที่เรียกว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจมหาภาคมุมมองของการตั้งกลุ่มเศรษฐกิจมหาภาคนี้คงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสร้างแบบจำลองทางเศรษฐกิจแบบที่ผ่านมาแต่เราพยายามเชื่อมโยงให้เห็นว่าผลกระทบของเศรษฐกิจมหาภาคเหล่านั้นเนี่ยที่นำไปสู่ปัญหาของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติมุมมองของกลุ่มต่างๆนะครับเช่นเรื่องของเศรษฐกิจมหาภาคที่มีต่อผู้สูงอายุเศรษฐกิจมหาภาคที่มีผลต่อกลุ่มอาชีพต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับเราตอนนี้เราได้เริ่มมีการจะตั้งกลุ่มนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราจะมีการศึกษาโดยอาจารย์ของเราเองซึ่งได้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการศึกษาก็คือเรื่องของเศรษฐศาสตร์การศึกษาได้มีกลุ่มวิจัยว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจการศึกษานะครับซึ่งได้ที่ผ่านมานั้นได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจากทางยูนิเซฟและทางสพทนะครับในการศึกษาทำเรื่องของบัญชีรายจ่ายเพื่อการศึกษานะครับนี่ก็เป็นการหนึ่งที่เรามีความดีใจนะครับที่คณะเราเองนั้นได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับที่ยังอยู่ในกระบวนการนะครับก็คาดว่าน่าจะมีผลสำเร็จในเร็วๆนี้นั่นก็คือกลุ่มวิจัยว่าด้วยเรื่องของแรงงานในมิติเรื่องของแรงงานเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของแรงงานของคนไทยเราแต่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราได้มีท่านอาจารย์ที่สนใจในมิติของแรงงานทั้งแรงงานของชาวไทยและแรงงานข้ามชาติซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่อย่างหนึ่งของประเทศไทยว่าการดูแลแรงงานข้ามชาติให้มีความเท่าเทียมนะฮะกับแรงงานของคนไทยเราเองนั้นเป็นอย่างไรซึ่งมีมิติมุมมองต่างๆมากมายนอกจากนั้นอันสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงนั้นซึ่งอาจจะเป็นปัญหาผมเองก็ได้นะครับก็คือเรื่องของกลุ่มว่าด้วยเรื่องของเศรษฐศาสตร์การคลังหรือเศรษฐศาสตร์สาธารณะนั่งอยู่ในฐานะผู้บริหารก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าต้องดูแลทั้งคณะและต้องดูแลเรื่องของการตั้งกลุ่มด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับกลุ่มเศรษฐศาสตร์สาธารณะก็ได้มีการขับเคลื่อนในเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งต่อไปอาจจะผลงานแบบนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ท้ายที่สุดนะครับก็คงต้องขออนุญาตขอบคุณท่านคุณหมอสิทธิพันธ์ในฐานะผู้แทนจากทางสกวนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความคุ้มครองกับคณะเรามาโดยตลอดในการช่วยทั้งในเรื่องของการสนับสนุนวิจัยแล้วก็โดยตลอดจนให้โอกาสกับคณาจารย์ของคณะเองนั้นเนี่ยในการรับทุนการวิจัยต่างๆมากมายรวมทั้งขอบคุณท่านอาจารย์อริยะและทีมงานทุกท่านนะครับที่ร่วมกันในการพัฒนาองค์ความรู้และการวิจัยในเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำตรงนี้นะครับเราก็หวังว่าเราจะได้มีความร่วมไม้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคตในการพัฒนาการวิจัยที่นำไปสู่ในการแก้ไขปัญหาของประเทศและของเราต่อไปนะครับขออนุญาตขอบคุณทุกท่านแล้วก็หวังว่าการประชุมสัมมนาวิชาการในวันนี้จะประสบความสำเร็จต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.สกลค่ะลำดับต่อไปขอเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์จิตพิมลมาศผู้อำนวยการกองทุนสนับสนุนการวิจัยเชิญค่ะท่านคณะบดีท่านจากสมชื่นท่านเป็นทีมวิจัยอาวุโสสคบจากนั้นแล้วก็คณะทีมนักวิจัยรวมทั้งนักศึกษาเท่าที่ผมดูน่าจะมีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่หลายท่านด้วยกันในห้องนี้นะครับหรือว่าจะเป็นปริญญาโทหมดก็ไม่แน่ใจนะครับหน้าตายังเด็กๆอยู่มากปีนี้เป็นปีที่2เลยครับที่ผมได้มาแล้วก็เป็นปีที่3ของงานของอาจารย์ปริญญานะครับศาสตราจารย์ปริญญาผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังเรื่องสกวนะครับแล้วก็อาจจะมีวิธีมุมมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเหลื่อมล้ำอีกสักเล็กน้อยและรวมทั้งอาจจะมีข้อเสนอแนะว่าหลังจากนี้งานชิ้นนี้จะไปยังไงต่อนะครับประเด็นแรกนะครับสกวเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนทุนวิจัยแล้วก็เน้นหนักเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ใหม่นะครับและในช่วงระยะหลายปีที่ผ่านมาเราก็จะเน้นการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะครับเราหวังว่างานวิจัยที่เกิดขึ้นแต่ละชิ้นจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็จะต้องเป็นชิ้นงานที่มีความสมบูรณ์มีความถูกต้องทางวิชาการมีองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้นอันนั้นเป็นฐานสำคัญสุดนะครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญจากวินัยเลยครับสวัสดีครับเป็นฐานสำคัญสุดคือผลงานวิจัยที่มีความถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นผลงานวิจัยชิ้นสำคัญจากองค์ความรู้เหล่านั้นเราก็อยากจะให้เกิดการสื่อสารกับสังคมจากความรู้เหล่านั้นอยากจะให้เกิด social impact นะครับเกิด social change แล้วก็เกิดคุณภาพชีวิตของสังคมที่ดีขึ้นเป้าหมายหลักๆเราอยากจะให้ไปถึงตรงจุดนั้นให้ได้นะเราถึงได้มีการเขียนยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์สกวฉบับทบทวนปี 59นะครับเรื่องนี้ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์สกวนะครับในนี้จะเขียนได้ชัดนะครับว่าสกวกำลังมุ่งไฟอย่างไรและที่สำคัญนะครับเรามี strategic research issue ที่สกวสนับสนุนเป็นพิเศษนะครับอยู่ในหน้า 42 นะครับเป็น SI ที่ 4 การลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการแก้ปัญหาความยากจนนะครับเป็น inequality reduction and poverty reduction นะครับอันนี้เป็น strategic research issue ที่สวอยากจะมุ่งสนับสนุนให้เกิดความรู้ใหม่ให้เกิด social change ให้เกิด social impact นะครับอยากให้เกิดขึ้นซึ่งงานวันนี้ของท่านศาสตราจารย์อริยะนั้นตรงกับ SI นี้เป๊ะนะครับและเมื่อรับฟังจากท่านคณบดีก็จะยิ่งทราบได้ชัดว่าตรงกับวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเป็นการตรงกันโดยผมคิดว่าไม่บังเอิญนะเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเป็นการตรงกันที่จะนำไปสู่พลังที่จะต้องร่วมมือกันต่อไปในอนาคตนะครับ
สำหรับความเหลื่อมล้ำมิติมุมมองอาจจะมีหลายด้าน แต่จะมีหลายๆด้านที่อยากจะเล่าให้ฟังเพื่อเป็นส่วนประกอบนะครับในการที่จะช่วยดูในบทสรุปสุดท้ายของงานวิจัยนี้นะครับผมไปฟังปาฐกถาของอมารตยเซนนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำผมคิดว่าทุกท่านคงรู้จักท่านดีนะครับว่าเป็นผู้ที่ได้รับโนเบลไพรส์ในนั้นจะมีปัจจัยหนึ่งที่มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับท่านบอกว่าความเหลื่อมล้ำได้เกิดขึ้นณวันที่เราเกิดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในจุดที่ว่าเราเกิดที่ใดนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าปกคิดมากเหมือนกันนะครับว่าความเหลื่อมล้ำได้เกิดขึ้นณวันที่เราเกิดแล้วถ้าหากจะโยงในเชิงของภูมิศาสตร์เชิงของ social class เรื่องเชื่อมโยงกับครอบครัวก็เห็นชัดนะครับว่าเกิดมาเด็กเกิดมาไม่เท่ากันเลยนะครับมาจากครอบครัวที่ต่างกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเศรษฐฐานะที่ต่างกันนะครับภูมิศาสตร์ที่เกิดขึ้นอำเภอจังหวัดที่เกิดขึ้นนะครับยิ่งในประเทศอินเดียซึ่งเป็นที่อมาตยเซนอยู่ยิ่งมีความเหลื่อมล้ำมหาศาลนะครับผมคิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งแต่ถ้าเราจะไปโยงถึงงานวิจัยที่เมธีวิจัยส่งอีกท่านหนึ่งทำที่คณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับท่านทำเราเรียกว่า next generation sequencing sequence ยีนของโครโมโซมและยีนของคนนะครับโฮจีโนมซึ่งใช้เวลาตอนนี้ไม่กี่ชั่วโมงเสร็จนะครับสมัยก่อนโฮจีโนมใช้เวลาหลายปีมากนะครับหลายปีมากแต่ตอนนี้เรามี next generation sequencing จะพบเลยว่าแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันนะครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนะครับมีโรคที่จะเกิดขึ้นในแต่ละคนก็ไม่เท่ากันดังนั้นการที่เราเกิดมาด้วยพลังสมองที่ต่างกันการที่เราเกิดมาด้วยโครงสร้างของร่างกายที่ต่างกันย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจของตัวของคนคนนั้นอย่างแน่นอนนะครับคนที่ป่วยเป็นโรคที่เรื้อรังย่อมมีปัญหาเศรษฐกิจแน่นอนซึ่งเกิดขึ้นในตอนที่กำลังคิดเรื่องสปสช.ขึ้นมานะครับผมคิดว่าในเบื้องต้นเหล่านี้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำเป็นมิติที่ลึกซึ้งมากๆแล้วก็ได้เกิดขึ้นณวันที่เราเกิดแล้วนะครับอีกงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่สกว.ได้ทำนะครับก็คือได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของชนบทไทยนะครับโดยศาสตราจารย์อัธจักรที่ว่าหลายท่านอาจจะได้เห็นงานชิ้นนี้นะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศโดยเฉพาะยิ่งชนบทชาวนาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับชาวนาของประเทศไทยไม่ใช่เป็นชาวนายากจนที่เราเคยคิดนะครับอีกต่อไปหลายๆแห่งชาวนาเหล่านี้เป็นชาวนาที่มี entrepreneurship ที่เรียกว่าเป็น informal entrepreneur บางทีอาจจะเรียกว่าเป็น rural entrepreneur นะครับสายการผลิตของการทำนานั้นได้แบ่งย่อยออกไปหมดแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์ซื้อจากที่หนึ่งเกี่ยวข้าวก็โดยเครื่องจักรอีกทีนึงผมคิดว่าเหล่านี้ฐานรากได้เปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในส่วนหนึ่งก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำในพื้นที่นะครับในชุมชนในสมัยก่อนนู้นชุมชนชาวนาจะมีความเหลื่อมล้ำน้อยนะครับแต่ถ้าหากมีเทคโนโลยีเข้าไปความเหลื่อมล้ำในพื้นที่น่าจะมีสูงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันบางส่วนก็อาจจะลดลงสิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลนะครับว่าในยุคปัจจุบันเรามีดิจิทัลเทคโนโลยีผมคิดว่าดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยส่งผลให้เกิดดิจิทัลดิไวเดสเกิดขึ้นและดิจิทัลดิไวเดสเนี่ยส่งผลมากนะครับทำให้คนบางคนอาจจะรวยมหาศาลนะครับFacebook รวยมหาศาลนะครับ Microsoft รวยมหาศาลแก็บกว้างมากมายในประเทศตอนนี้กำลังเกิดขึ้นมากนะครับในไทยเนี่ยมีเทคโนโลยีเหล่านี้เกิดขึ้นเกิดสตาร์ทอัพนะครับหลายคนเนี่ยผมเจอที่วันนั้นที่มีสตาร์ทอัพไทยแลนด์นะครับหลายคนรวยขึ้นอย่างมากมายในช่วงเวลา 2-3 ปีนี้
อาจจะมีรายได้เป็น50 ล้าน100 ล้านเนื่องจากดิจิทัลเทคโนโลยีผมว่านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดทั้งลดแกปนะครับเราบอกว่าสื่อสารลดแกปการดำเนินการในเชิงเศรษฐกิจก็อาจจะเกิดช่องว่างเพิ่มขึ้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นมิติหรือประเด็นที่ทางนักวิจัยอาจจะเข้าไปขุดคิดเพิ่มเติมได้อีกนะครับในส่วนของผลงานวิจัยที่ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ระยะได้ทำเนี่ยนะครับใน2 ปีแรกท่านก็ได้ตีพิมพ์ผลงานนี้นะครับดุลยภาพที่เหลื่อมล้ำและดุลยภาพยังเหลื่อมล้ำด้วยนะครับดุลยภาพที่เหลื่อมล้ำเป็นงานชิ้นที่น่าสนใจนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านได้อ่านนะครับแต่เชื่อว่าในปีที่3เนี่ยยิ่งจะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นจากนี้ไปอีกนะครับผมก็ได้คุยกับท่านอาจารย์ระยะว่างานชิ้นนี้เสร็จแล้วเราจะไปยังไงต่อนะครับผมคิดว่าผมจะลองเสนอเป็นแนวคิดนะครับซึ่งฝากท่านพิจารณานะครับผมคิดว่าองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นโดยในทีมวิจัยอาวุโสเนี่ยถือว่าเป็นองค์ความรู้ชั้นเลิศนะครับเราไม่ค่อยจะได้ชิ้นงานที่เป็นเลิศแบบนี้ออกมามากนะปีหนึ่งมีทุนไม่เยอะนะครับสก.ก็สนับสนุนได้ปีละประมาณ10 ทุนเท่านั้นนะครับก็เห็นว่า10 ทุนนี่ก็เกิดองค์ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ชั้นเลิศเกิดขึ้นไม่มากนะครับเมื่อเกิดขึ้นไม่มากแล้วมีคุณค่าสูงเนี่ยผมว่าต้องต่อยอดไปใช้ประโยชน์นะครับข้อแนะนำของการต่อยอดไปใช้ประโยชน์นั้นอาจจะหมายถึงเรื่องของการรับฟัง stakeholders นะครับที่จะมาช่วยปรับปรุงคุณภาพงานแล้วก็ทำให้เขารู้ว่างานวิจัยแบบนี้ได้เกิดขึ้นแล้วมีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นเช่นนี้เกิดขึ้นอาจจะหมายถึงเรื่องการสื่อสารกับสังคมนะครับอาจจะหมายถึงเรื่องการ movement หากมีข้อเสนอเชิงนโยบายก็จะมีการพัฒนานะครับพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายให้มีคุณภาพสูงๆผมว่าข้อเสนอเชิงนโยบายก็มีได้หลายระดับมากนะครับแต่ถ้าหากเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่มาจากผลงานวิจัยชั้นเลิศขณะเดียวกันเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่มาจาก stakeholders ช่วยกันวิเคราะห์แก้ไขปรับปรุงนะครับก็จะเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่ practical แล้วก็นำเสนอไปที่ผู้มีนโยบายผู้มีอำนาจในการปรับเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าเชนของการข้อเสนอนโยบายนั้นก็จะไปถึงสุดท้ายคือผู้ใช้นโยบายให้เป็นประโยชน์นะครับผมถึงได้กล่าวแต่ต้นนะครับว่าหวังว่างานนี้จะนำไปสู่นะครับ social change แล้วก็ social impact นะครับหัวใจสำคัญที่เราต้องการก็คืองานวิจัยที่ไปแก้ไขความเหลื่อมล้ำของประเทศให้ได้นะครับก็ฝากความหวังไว้ทั้งที่ท่านคณบดีนะครับท่านทางคณะเศรษฐ์ใช่ไหมครับเศรษฐ์มท.นะครับใช้ย่อคำว่าคณะเศรษฐ์นะครับก็ต้องเรียกตามนั้นนะครับคณะเศรษฐ์คือไปจังหวัดต่างๆนะครับก็จะมีการเรียกชื่อย่อๆนะครับอย่างเช่นนครปฐมเนี่ยใครอยู่นครปฐมนะครับคนนครปฐมเขาจะเรียกตัวเขาเองว่าคนนครปฐมนะครับจังหวัดมหาสารคามนี่ก็จะเรียกว่าคนสารคามคณะเศรษฐศาสตร์ก็จะใช้คำว่าคณะเศรษฐมท.นะครับก็ฝากความหวังไว้กับทุกท่านนะครับยิ่งผมเห็นนักวิจัยที่หนุ่มๆเข้มแข็งที่เป็นทีมที่ช่วยอาจารย์โดริยะซึ่งก็ยังหนุ่มเข้มแข็งเลยนะครับเชื่อมั่นครับว่าเราแท็กทีมกันสร้างคอทีมขึ้นมาเพื่อจะขับเคลื่อนเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำร่วมกับภาคส่วนที่สำคัญของสังคมนะครับและช่วยกันแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้สำเร็จนะครับจริงๆวันนี้ตามเอกสารบอกว่าจะให้ผมมาเปิดงานนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าขอเปิดงานร่วมกับท่านคณบดีนะครับก็ขอให้การประชุมสัมมนาปีที่3ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของเวทีวิจัยอาวุโสศาสตราจารย์ในระยะปริชาเมตตาจงประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็ได้งานชิ้นดีๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับเปิดงานตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญศาสตราจารย์ดร.กรยะค่ะมากล่าวถึงภาพรวมโครง
เรียนท่านคณบดีนะครับท่านผอ.สกว.นะครับแล้วก็อาจารย์สดชื่นอาจารย์วินัยแล้วก็ท่านผู้เคารพสัมนาทุกท่านนะครับผมรู้สึกขอบคุณนะท่านสองนะท่านคณบดีท่านผอ.สกว.ได้กรุณาชี้แนะแนวทางในการที่จะเอาการศึกษานี้เนี่ยพัฒนาต่อไปเพื่อให้การศึกษานี้ไม่ได้อยู่เฉพาะในวงวิชาการแต่สามารถเอาไปใช้ในการปฏิบัติได้แล้วก็ขอบคุณท่านคณบดีที่รับปากว่าจะให้การสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปคือในส่วนที่เราทำการศึกษาเนี่ยครับจุดแรกที่เราเน้นมากก็คือว่าเราอย่างที่ท่านผอ.ได้ชี้แนะว่าโครงการวิจัยเมธีวิจัยอาวุโสเนี่ยต้องการจะสร้างองค์ความรู้ใหม่นะฮะเพราะงานวิจัยของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะอย่างน้อยเนี่ยสามารถจะต่อเติมความรู้ใหม่ในประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอนำเสนอว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีประเด็น contribution อยู่ตรงไหนในแง่วิชาการแล้วมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้ต่อไปยังไงนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมขอแนะนำทีมวิจัยนะครับอันนี้คือชื่อทีมวิจัยนะซึ่งยังหนุกอยู่ที่ท่านผอ.บอกนะก็มีผมแล้วก็มีอาจารย์เฉลิมพงศ์นะครับอาจารย์เฉลิมพงศ์อาจารย์พรเทพนะฮะอาจารย์ธรนะครับอาจารย์ธรสองคนหลังนี้จบที่เดียวกันนะครับสามคนหลังอาจารย์วันวิพาด้วยนะฮะอาจารย์วันวิพานี่ตอนนี้ลาคลอดนะฮะครับแล้วก็มีผมเรียกว่าดร.แทมนะครับดร.แทมซึ่งเป็นอาจารย์ที่มสว.นะครับเป็นชาวเวียดนามแล้วก็ได้มีส่วนช่วยทำการศึกษาในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศเวียดนามนะฮะซึ่งอาจารย์เพิ่งตีพิมพ์เปเปอร์ไปซึ่งจะนำเสนอในการประชุมครั้งนี้ในตอนท้ายนะฮะและจริงๆวันนี้จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์ใหม่สดร้อนๆเลยครับอาจารย์กุศลเนี่ยซึ่งจบปริญญาโทจากคณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็เข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่นะครับได้อยู่ที่ศรีราชาก่อนอันนี้ก็ย้ายมาที่ธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์ก็จะนำเสนอหัวข้อหนึ่งด้วยในการศึกษาครั้งนี้นะครับผลงานวิจัยที่เราตีพิมพ์ไปแล้วนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมีเปเปอร์ที่เราตีพิมพ์ในวารสารเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ของที่เกษตรนะครับของผม2เปเปอร์แล้วก็มีเปเปอร์หนึ่งที่นำเสนอในงานซิมโพเซียมของคณะเราเปเปอร์ที่2นะส่วนเล่มสุดท้ายจะเป็นหนังสือที่ท่านผอ.ได้กรุณาประชาสัมพันธ์ให้นะฮะโดยเฉพาะที่เหลื่อมล้ำนะครับอันนี้เป็นที่เราพิมพ์ไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีส่วนของอาจารย์วันวิพังค์ซึ่งวันนี้ไม่ได้มานะครับที่ทำร่วมกับเพื่อนนักวิชาการแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสาร Policy and Law ไปแล้วนึงเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีบทความสัมมนาของอาจารย์เฉลิมพงศ์นะฮะที่ในอันที่2นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการขยายตัวทางเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความยากจนนะฮะมีล่าสุดก็มีอาจารย์ธรนะฮะบทความวิชาการซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะนำเสนอด้วยในตอนหลังจากที่ผมเสร็จแล้วนะฮะคือไล่ประวัติพัฒนาการของนโยบายสวัสดิการสังคมประเทศไทยนะฮะว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็อุปสรรคยังไงอันนี้จะตีพิมพ์ในวารสารเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับนี่หนังสือขายดีครับอันนี้อาจารย์พรเทพนะครับหนังสือเรื่องทฤษฎีเกมซึ่งเราก็ใช้ทฤษฎีเกมในการวิเคราะห์ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำของโครงการวิจัยนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเสนอเปเปอร์อันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบทบาทของชนชั้นกลางที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในกรณีของประเทศไทยมันต่างจากของต่างประเทศอาจารย์ก็ได้ตีพิมพ์บทความหนึ่งอีกบทความหนึ่งอาจารย์พรเทพนะในวารสารของธรรมศาสตร์รีวิวนะครับซึ่งเกี่ยวกับการขยายตัวของตลาดความสัมพันธ์ของระบบการเมืองแล้วก็การความเหลื่อมล้ำในเชิงพื้นที่นะซึ่งอาจารย์ที่เก็บเปเปอร์ที่อาจารย์พรีเซนต์ไปครั้งที่1ในการที่ตีพิมพ์ไปแล้วนะฮะแล้วเป
เปอร์ล่าสุดที่อาจารย์แทนดรแทนตีพิมพ์ไปนะฮะในวารสาร Asia and Pacific Policy Study นะฮะใหม่สดๆร้อนๆเดือนนี้ใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการถือครองที่ดินในประเทศเวียดนามหลังจากปี 1975 นะครับอันนี้คือผลงานต่างๆที่เราได้เผยแพร่ไปแล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เราจะนำเสนอในวันนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติมทีนี้ประเด็นก็คือว่าการศึกษาของเราเนี่ยต่างจากงานศึกษาทางเศรษฐศาสตร์ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่ผ่านมาอย่างไรนะฮะผมขอสรุปสั้นๆนะเนื่องจากเวลามีจำกัดเนี่ยผมจะขอพูดถึงข้อแตกต่างของงานศึกษาที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยในหลักการวิธีการศึกษาที่แตกต่างจากความเหลื่อมล้ำการศึกษาที่ผ่านมาของไทยนะฮะคือจริงๆเนี่ยโดยสรุปเนี่ยการศึกษาที่ผ่านมาส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยอิงกับกรอบความคิดเรื่องการสะสมทุนของตะวันตกนะว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจเกิดจากปัจจัยในเรื่องของการสะสมทุนนะฮะแล้วซึ่งในตะวันตกนี่ไอความคิดนี้ที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ใช้ได้พอสมควรเพราะว่าวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของตะวันตกเนี่ยเกิดจากการที่ชนชั้นกลางเนี่ยมีความสามารถในการสะสมความมั่งคั่งแล้วทำให้ทุนอันนี้เนี่ยสามารถสร้างอำนาจต่อรองของชนชั้นกลางแล้วนำไปสู่การสร้างความรู้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะแล้วทำให้เกิดมาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆของโลกเนื่องจากกระบวนการศึกษานี้เพราะฉะนั้นทฤษฎีนีโอคลาสสิกของตะวันตกในการอธิบายการขยายตัวทางเศรษฐกิจก็คือเกิดจากการสะสมทุนนะแล้วทำให้เศรษฐกิจสามารถขยายตัวอย่างยั่งยืนนะซึ่งเป็นข้อโต้แย้งที่ล้มล้างความเชื่อเดิมของโทมัสมัลทัสที่บอกว่าถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆเศรษฐกิจจะต้องล่มจมสักวันหนึ่งเพราะว่าคนขยายตัวมากกว่าอาหารนะแต่ทฤษฎีอันนี้เนี่ยบอกว่าไม่จริงการสะสมทุนเนี่ยสามารถทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวก็เกิดจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของตะวันตกด้วยบทบาทของชนชั้นกลางที่ทำให้หรือพวกช่างที่มีฝีมือในการสะสมความมั่งคั่งนะครับจนทำให้สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆกันครับเพราะฉะนั้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจในมุมมองนี้ก็คือเราจะดูการสะสมทุนคือทุนจะเป็นตัวแปรสำคัญในการบอกการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่ากรอบอันนี้สมมติว่าพัฒนาการอื่นๆทางประวัติศาสตร์นี่ไม่ได้มีผลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนอกเหนือจากทุนนะซึ่งกรอบอันนี้ใช้ได้ดีในตะวันตกยุคหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมได้ทราบนะทีนี้เราไปก๊อปปี้ของเขามาว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดจากการสะสมทุนอันนี้แล้วการสะสมทุนอันนี้มันก็โยงไปเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในอีกรูปหนึ่งนะครับก็คือเวลาสะสมทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยรายได้ต่อหัวในตอนต้นที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามแกนนอนใช่ไหมครับในระยะตอนต้นเนี่ยรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นแต่ความเหลื่อมล้ำก็คือทางแกนตั้งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็เกิดจากเทคโนโลยีต่างๆที่เมื่อกี้ส่วนหนึ่งคุณหมอก็ได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้ว่าเทคโนโลยีก็มีส่วนในการทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่าคนที่เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะได้ประโยชน์จากส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวนะอันนี้เราก็ดูความเหลื่อมล้ำโดยดูจากทางรายได้อย่างเงี้ยนะว่ารายได้เพิ่มขึ้นมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นอันนี้เราก็เลยไปสรุปเอาคือลึกๆเนี่ยเราไปสรุปเอาว่าความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากการกระจุกตัวของทุนและที่ดินในยุคสมัยใหม่ซึ่งมันไม่เท่ากันแล้วก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมุมมองเพิ่มเติมอีกในทางเศรษฐศาสตร์การเมืองว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากการกระจุกตัวของทุนเนี่ยคนที่มีฐานะมั่นคงก็จะมีความพยายามที่จะคุมอำนาจในเรื่องของการความเป็นเจ้าของทุนแล้วก็ข้อที่ดินเอาไว้ครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาในเรื่องของมุมมองในเรื่องของความขัดแย้งทางชนชั้นนะซึ่งถ้าเกิดที่ผ่านมา 2-3 ปีเราก็จะเห็นประเด็นอันนี้ว่ามันเหลื่อมล้ำเพราะว่ามันมีเรามีความขัดแย้งในสังคมเพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำก็แล้วลึกๆก็คือว่ามันมีเกิดมาจากปัญหาทางชนชั้นนะซึ่งอันนี้คือมุมมองส่วนใหญ่ที่เราเกิดขึ้นมาจากการศึกษาที่ผ่านมาส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปดูการศึกษาของเราที่ผ่านมานะส่วนใหญ่จะอิงกับความคิดอันนี้แล้วก็การศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นการผมยกตัวอย่างนะการศึกษาโดยที่เอา
ข้อมูลต่างๆเนี่ยทางสถิติมาคำนวณ Gini coefficient และบอกความเหลื่อมล้ำแล้วก็เสนอนโยบายในการแก้ไขความเหลื่อมล้ำโดยการรันเข้าไปในแบบจำลอง CGE นะฮะ CGE โดยไม่มีฐานว่าการขยายตัวในเศรษฐกิจเกิดจากปัจจัยทุนและสะสมทุนแล้วก็ดูว่าเป็นนโยบายทางเรื่องภาษีเนี่ยมันทำให้ความเหลื่อมล้ำมันลดลงยังไงก่อทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอันนี้นะฮะอันนี้ซึ่งอันนี้ไม่ผิดนะฮะแต่มันเป็นปัญหาของมันคือมันเป็น special case สำหรับปัญหาทั้งหมดที่มีอยู่นะซึ่งสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือพยายามจะแสดงว่าเราสามารถทำอะไรที่มากกว่า special case นี้หรือเปล่านะข้อสรุปของผมก็คือว่าเนื่องจากความคิดอันนี้เนี่ยจุดอ่อนของมันก็คือประเด็นสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยอื่นในอดีตนะซึ่งเช่นระบบการเมืองปัจจัยเชิงสถาบันต่างๆเนี่ยมันไม่มีผลต่อทิศทางการพัฒนาในอนาคตนะฮะแล้วจากอันนี้เนี่ยซึ่งในกรณีของประเทศไทยเนี่ยประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปของไทยอาจจะไม่เหมือนกับตะวันตกชนชั้นกลางของในกรณีของประเทศไทยไม่มีบทบาทในการลดความเหลื่อมล้ำเหมือนกับในกรณีของตะวันตกซึ่งเดี๋ยวอาจารย์พรเทพก็จะเสนอกรอบวิธีการวิเคราะห์เชิงนโยบายว่ามันต่างกันยังไงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำการศึกษาลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะได้แต่ special case นะฮะที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำในหนังสือแล้วก็งานที่ผ่านมาคือผมพยายามชี้ให้เห็นว่าถ้าเกิดเราย้อนหลังหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีดุลยภาพต่างๆที่มันแตกต่างกันไปเนื่องจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มันไม่ได้เนื่องจากการสะสมทุนอย่างเดียวนะยกตัวอย่างเช่นในสมัยตอนต้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำของเราเกิดจากการที่เรามีอำนาจในการครอบครองแรงงานนะไม่ใช่ครอบครองที่ดินครอบครองแรงงานนะและแม้แต่ในระบบเศรษฐกิจที่เป็นระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเองนะฮะแบบทางชีพเลี้ยงตัวเองซึ่งตลาดไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเลยนะการศึกษาในเปเปอร์แรกของผมก็พยายามพิสูจน์ว่าแม้แต่อันนั้นเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวกับทุนเลยเนี่ยมันก็สามารถทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในเชิงพื้นที่ได้ในพื้นที่การครอบคลุมนะฮะซึ่งอันนี้เปเปอร์แรกที่ผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะฮะหรือแม้แต่ในเรื่องของดุลยภาพในช่วงของการล่าอาณานิคมตะวันตกช่วงร.4 ร.5 เนี่ยมันมีความแม้ว่าเราจะมีการส่งออกได้มากขึ้นแต่ความเหลื่อมล้ำในช่วงนั้นเพิ่มขึ้นนะและการแก้ไขความเหลื่อมล้ำในช่วงนั้นเนี่ยไม่ใช่การใช้ภาษีนะฮะเพราะว่าใช้ภาษีไปก็ไม่มีผลเพราะว่าการเหลื่อมล้ำในช่วงนั้นเนี่ยมีเหตุผลมาจากเหตุผลทางการเมืองที่เราไม่ต้องการให้ต่างชาติสามารถถือครองที่ดินได้มากแล้วก็เลยพยายามดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้การถือครองที่ดินเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเป็นในเชิงของตลาดได้มากนะเพราะจะมีการกระจุกตัวต่างๆเพิ่มขึ้นแต่เป็นที่ดินเชิงเล็กเชิงพื้นเล็กพื้นน้อยก็จะไม่มีการปฏิรูปที่ดินในช่วงนั้นเพราะว่ากลัวว่าต่างชาติจะมาถือที่ดินในช่วงนี้ซึ่งก็มีงานศึกษาต่างๆสะท้อนให้เห็นตรงนี้ซึ่งก็การอธิบายว่าดุลยภาพที่เกิดขึ้นต่างๆมันหลากหลายไปตามโครงสร้างนะโครงสร้างของเศรษฐกิจและการเมืองประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นๆนะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยรายละเอียดท่านอาจจะไปดูในหนังสือได้เพิ่มเติมนะผมขอสรุปโดยใช้แผนภาพนะทางคณิตศาสตร์ซึ่งเรียกว่าแผนภาพของที่เกี่ยวกับเรื่องเซตนะฮะเวนและออยเลอร์นะฮะเพราะช่วงนี้ลูกสาวผมเรียนคณิตศาสตร์มันจะหนุนตายกับผมไปเลยอีกการนี้นะฮะคือสมมติว่ามันมีเซตอยู่2เซตนะฮะก็คือเซตแรกเนี่ยพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของตะวันตกนะฮะซึ่งมีวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์แตกต่างจากของไทยนะฮะมันก็จะมีปัจจัยต่างๆที่ก่อเกิดความเหลื่อมล้ำนะฮะที่แตกต่างกันแต่สรุปได้ว่าไอ้ทุนเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำได้นะฮะนี้ของไทยก็คือวงอีกวงหนึ่งนะวงด้านนี้เนี่ยก็จะมีปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยและความเหลื่อมล้ำอีกวงหนึ่งเราจะเห็นว่ามันมีโอเวอร์แลปกันอยู่นะก็คือโอเวอร์แลปอันนี้หมายถึง special case พื้นที่ที่บอกถึงว่าปัจจัยที่มีผลกระทบต่อความเหลื่อมล้ำในทั้งสองประเทศนะในทั้ง2กรณีแล้วการศึกษาที่ผ่านมาของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันกระจุกตัวอยู่ที่พื้นที่ที่มัน intersection ที่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า intersection ของเซต2อันนี้นะครับพื้นที่ที่มันเหลื่อมกันการศึกษาส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าเราใช้ Gini coefficient วัดเราใช้แบบจำลองทางเศรษฐกิจมาเทสนโยบายทางภาษีต่างๆเพื่อดูว่ามันกระทบต่อการกระจายรายได้ที่เปลี่ยนไปเมื่อเราเปลี่ยนโครงสร้างภาษีหรือเปล่าทั้งหมดนี้มันก็อยู่ตรงนี้นะส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่
แต่เป็น special case ที่ผมเรียนในศาลมันยังมีส่วนอื่นอีกตั้งเยอะแยะที่เรายังไม่ได้ไปแตะนะฮะซึ่งเป็นปัจจัยต่างๆที่เมื่อกี้ตั้งหลายท่านก็พูดถึงการเมืองสังคมเศรษฐกิจนะมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมเห็นชัดว่ามีนักวิจัยทางเศรษฐศาสตร์แตะอยู่คนหนึ่งท่านที่เห็นชัดมากก็คือในส่วนนี้ก็คือซึ่งเกี่ยวกับ implication การพัฒนาที่แตกต่างจากของตะวันตกและไปของประเทศไทยก็คือท่านอาจารย์ชัตตินาสุภาซึ่งท่านเข้าไปดูในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของพัฒนาการของอิทธิพลของท้องถิ่นนะซึ่งท่านก็ไปพัฒนาอันนี้มาค่อนข้างเยอะแต่มันยังมีแอเรียอีกตั้งเยอะแยะที่จะต้องศึกษาแล้วก็เป็นไม่ใช่เป็น special case ของไทยนะเป็นกรณีที่มันน่าจะสอดคล้องกับปัญหาของประเทศไทยและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่งานศึกษาที่เราทำเนี่ยพยายามจะแตะในพื้นที่ส่วนอันนี้นะมันก็ยังมีซึ่งการทำอันนี้มันก็จะมีประเด็นสำคัญเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีปัญหาเนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็บางทีก็อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันต้องมีการคอมมูนิเคตกับคนที่เกี่ยวข้องนะเพราะบางครั้งเนี่ยคนที่ทำในส่วนอันนี้เยอะๆเนี่ยพอเห็นงานศึกษาของคณะวิจัยก็จะสงสัยว่าเราทำความเหลื่อมล้ำแล้วเราไปยุ่งอะไรกับประวัติศาสตร์เยอะแยะไปหมดนะฮะแล้วยิ่งมันมีนัยยะเชิงนโยบายที่สำคัญอันนี้ก็คือว่าเมื่อนักวิจัยในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ทำในส่วนอันนี้เนี่ยท่านก็จะเชี่ยวชาญในส่วนอันนี้แล้วเมื่อท่านมีโอกาสในการแนะนำหรือให้ทุนวิจัยท่านก็อาจจะย้อนให้การทุนวิจัยอยู่ในส่วนนี้อีกมันไม่กระจายไปข้างนอกนะซึ่งอันนั้นก็คือปัญหาหรือนัยยะเชิงนโยบายส่วนแรกที่เราเห็นชัดนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนที่ผ่านมานะครับอันนี้เพื่อให้สั้นขึ้นผมจะพยายามสรุปประเด็นปัญหาที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะในเปเปอร์ต่างๆนะเพราะเราเห็นภาพสิ่งที่เราทำมาแล้วสิ่งที่เราทำต่อไปคืออาจารย์ธรนะฮะในการนำเสนอเปเปอร์ในครั้งนี้จะพูดถึงพัฒนาการของนโยบายสวัสดิการในประเทศไทยนะเพื่อชี้ให้เห็นข้อจำกัดต่างๆที่ผ่านมาทั้งปัจจัยระบบการเมืองไทยแล้วก็ระบบการเมืองระหว่างประเทศนะสงครามเย็นต่างๆพวกนี้ที่มีอยู่ในช่วงโอเวอร์แลปที่อาจารย์ธรพูดถึงเนี่ยมันก็ไปทำให้บทบาทของการที่จะ implement นโยบายสวัสดิการด้านสวัสดิการเป็นไปด้วยความล่าช้าและลำบากนะฮะแล้วการพัฒนาส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจให้ขยายตัวนะและการพัฒนาเศรษฐกิจที่แข็งตัวนี้มันทำให้เกิดชนชั้นกลางมากขึ้นในประเทศไทยนะแต่คำถามหลักใหญ่ๆก็คือว่าชนชั้นกลางที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ได้มีบทบาทในการลดความเหลื่อมล้ำหรือผลักดันให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจในแง่เหมือนกับในแง่ของชนตะวันตกนะซึ่งคำถามอันนี้เนี่ยอาจารย์พรเทพนะจะมาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะฮะว่ากลไกอะไรที่ทำให้ระบบชนชั้นกลางของเราเนี่ยบางครั้งไม่ได้ไปสนับสนุนชนชั้นล่างเพื่อจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแต่อาจจะไปสนับสนุนชนชั้นบนที่ร่ำรวยเพื่อทำให้ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นนะอันนี้เนื่องจากว่าชนชั้นกลางเองก็มีกลยุทธ์หรือมีการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในการตัดสินใจว่าจะไปเข้ากับฝ่ายไหนนะซึ่งอันนี้ฟังแล้วค่อนข้างจะคุ้นเคยกับเรื่องที่ผ่านมาในอดีตนะซึ่งอาจารย์พรเทพก็จะกรุณาวิเคราะห์นะโดยใช้ทฤษฎีเกณฑ์ในการวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมในกรณีของไทยเนี่ยชนชั้นกลางที่มากขึ้นแล้วเนี่ยถึงไม่ได้มีบทบาทอย่างเช่นในตะวันตกอาจารย์เฉลิมพงศ์นะจะพูดถึงตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของการให้บริการด้านสวัสดิการตัวอย่างหนึ่งคือการศึกษานะอาจารย์ก็จะชี้ให้ถึงว่าให้เห็นถึงว่าความเหลื่อมล้ำสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็มาจากการเข้าถึงบริการพวกนี้ด้วยนะยิ่งเรื่องการศึกษาเนี่ยมันจะมีผลถ้าเกิดเรามันเหลื่อมล้ำในการศึกษาแล้วในตอนท้ายเนี่ยเกิดมาแล้วก็เหลื่อมล้ำเข้าโรงเรียนก็ยังเหลื่อมล้ำอีกก็ตอนท้ายก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้นนะฮะอันนี้คือที่อาจารย์เฉลิมพงศ์จะพูดถึงอาจารย์กุศลนะฮะจะพูดกรณีของแบบจำลองคุณดุลยภาพทั่วไปที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างในเชิงที่ว่ามันอิงกับตะวันตกใช่ไหมแต่นี้การศึกษาของอาจารย์กุศลนี่จะใช้ในกรณีที่สะท้อนให้เห็นว่าคือช่วงนี้เราพูดถึงการลงทุนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆลงทุนด้านคลัสเตอร์หรือว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศไทยคำถามก็คือว่านโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับการลงทุนอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับ
การกระจายรายได้ด้วยหรือเปล่านะซึ่งแบบจำลองดูในภาพทั่วไปที่เรามีอยู่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเบื้องต้นได้ว่าจริงๆแล้วนโยบายเหล่านี้มันก็มีผลต่อความเหลื่อมล้ำเช่นกันนะแต่เราดูจากผลจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับสุดท้ายคือดร.แทมจะพูดถึงกรณีตัวอย่างของระบบการเมืองในประเทศเวียดนามซึ่งมีผลกระทบต่อความเหลื่อมล้ำนะเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างของไทยซึ่งจะเป็นระบบเศรษฐกิจเสรีมากกว่าเนี่ยก็มีความเหลื่อมล้ำระบบเศรษฐกิจแบบไม่เสรีก็มีความเหลื่อมล้ำนะอันนี้คือประเด็นที่เราจะนำเสนอในการศึกษาครั้งนี้นะครับสรุปผมขอสรุปนัยยะเชิงนโยบายรวมๆนะยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่รวมๆเนี่ยจากการศึกษาวิธีที่เรานำเสนอไปนะว่าพยายามจะดูแฟกเตอร์ต่างๆให้มันมากขึ้นเนี่ยสรุปได้ว่ารูปแบบของปัจจัยเชิงสถาบันนะและระบบเศรษฐกิจมีผลกระทบต่อพลวัตและดุลยภาพของความเหลื่อมล้ำนะทางเศรษฐกิจและสังคมนะเพราะฉะนั้นสังคมก็ควรจะเปิดโอกาสให้ระบบกฎหมายมีการใช้อย่างเป็นธรรมแล้วก็ทำให้การตัดสินใจในเรื่องของระบบสวัสดิการและระบบภาษีเนี่ยที่เป็นธรรมสามารถตัดสินใจได้โดยคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในสังคมนะฮะแล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนโยบายอย่างนี้เนี่ยด้านนี้เนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับการขยายตัวของทางเศรษฐกิจด้วยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยตอนนี้เนี่ยก็คือกรณีของเศรษฐกิจเวเนซุเอลาซึ่งเน้นในเรื่องของการกระจายรายได้เนี่ยและทำได้ดีในช่วงที่ราคาน้ำมันยังสูงอยู่นะมีการบิดเบือนนโยบายเศรษฐกิจต่างๆเพื่อโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายรายได้อาจจะมีเป้าหมายทางการเมืองบางอย่างนะในเรื่องประชานิยมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถึงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมันขัดกับหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะแล้วหรือเป็นธรรมเนี่ยในตอนท้ายเนี่ยเมื่อราคาน้ำมันตกลงเนี่ยแม้แต่ประเทศที่มีทรัพยากรเยอะแยะเนี่ยตอนนี้ก็เผชิญกับปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นการกระจายความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่สามารถทำโดยไม่คำนึงถึงเป้าหมายทางการขยายตัวเศรษฐกิจมันจะต้องบาลานซ์กันเพราะฉะนั้นมันจะบาลานซ์กันได้เนี่ยรัฐบาลกับคนมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการเช็คแอนด์บาลานซ์ให้เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเสนอว่าถึงที่สุดแล้วมันเป็นหน้าที่ของทางรัฐและสังคมจะต้องร่วมมือกันในการตรวจสอบและชมดูซึ่งกันและกันภายใต้ระบบที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นระบบประชาธิปไตยและตลาดเสรีนะฮะที่ตอนนี้ที่เราคุ้นเคยอยู่อันนี้คือทิศทางที่เราได้จากการศึกษาทั้งหมดแล้วก็สรุปเป็นเชิงนโยบายกว้างๆซึ่งมันไม่ใช่นโยบายเฉพาะเศรษฐกิจเพราะว่าถ้าเกิดเราจะแก้ปัญหาโดยใช้ภาษีอย่างเดียวนะแล้วอยู่บนกรอบความคิดของการวิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจแบบตะวันตกเนี่ยเราอาจจะได้ข้อเสนอแนะแบบในหนังสือของพิกิตตี้เนี่ยเมื่อปี 2014 เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ดีมากดีมากหรือเปล่าไม่ทราบแต่ดังมากว่าเสนอว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์แกไปเก็บข้อมูลย้อนหลัง 200 ปีนะแล้วก็ดูว่าความเหลื่อมล้ำที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะร้ายแรงแต่ตอนที่แกวิเคราะห์ว่าร้ายแรงขึ้นเนี่ยแกดันไปใช้กรอบทฤษฎีอย่างที่ผมบอกทางตะวันตกวิเคราะห์ไปข้างหน้าแล้วก็บอกว่ามันจะร้ายแรงมากขึ้นแล้วก็เสนอให้ใช้นโยบายภาษีที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะซึ่งเพื่อจะแก้ความเหลื่อมล้ำซึ่งการเสนอนโยบายลักษณะนี้อาจจะเกิดผลเสียก็ได้เพราะว่ามันกระทบเมื่อมันกระทบต่อการขยายตัวในเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำก็จะเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเคสของเวเนซุเอลานะครับอันนี้คือทั้งหมดที่ผมจะขอสรุปเกี่ยวกับโครงการวิจัยอันนี้นะครับในลำดับต่อไปเราก็จะเป็นการนำเสนอบทความต่างๆแต่ก่อนที่จะไปสู่การนำเสนอเนี่ยผมจะขออนุญาตให้ท่านคณบดีมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านผอ.สัพวรแล้วก็ร่วมกันถ่ายภาพก่อนไม่แน่ใจว่าท่านผอ.จะมีเวลาอยู่กับเราสักนานแค่ไหนก็เลยจะขอดำเนินขั้นตอนไปก่อนนะ
ขอเชิญ